ในยุคที่คนให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ความมั่นใจและการแสดงตัวตนผ่านโซเชียลมีเดียอาชีพช่างแต่งหน้าจึงกลายเป็นอีกหนึ่งอาชีพในฝันของใครหลายคนเพราะไม่เพียงได้ใกล้ชิดกับความงามยังได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์แบบไร้ขีดจำกัดแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงอาชีพนี้ไม่ได้มีแค่ความสวยงามหากยังเต็มไปด้วยการแข่งขันทักษะและการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องข้อดีของการเป็นช่างแต่งหน้ารายได้ดีและเติบโตได้เร็วหากมีฝีมือและชื่อเสียงรายได้ต่อครั้งสามารถอยู่ในระดับหลักพันถึงหลักหมื่นอิสระในการทำงานเลือกเวลาสถานที่และลูกค้าได้หรือแม้แต่ทำงานฟรีแลนซ์ทั่วประเทศได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์การแต่งหน้าแต่ละลุคคือการเล่าเรื่องผ่านงานศิลปะบนใบหน้ามีโอกาสเติบโตหลายทางเป็นเมคอัพอาร์ติสต์ยูทูบเบอร์เปิดสตูดิโอสอนแต่งหน้าหรือทำแบรนด์เครื่องสำอางเองก็ได้ความเสี่ยงและความท้าทายการแข่งขันสูงมีช่างแต่งหน้าเกิดใหม่ตลอดเวลาต้องมีจุดเด่นหรือสไตล์เฉพาะตัวต้องลงทุนเองช่วงเริ่มต้นทั้งอุปกรณ์แต่งหน้าค่าเรียนคอร์สต่างๆและการสร้างพอร์ตงานไม่สม่ำเสมอโดยเฉพาะช่วงนอกฤดูการแต่งงานหรืออีเวนต์ต้องดูแลตัวเองและลูกค้าต้องมีบุคลิกภาพดีใจเย็นรับมือกับลูกค้าหลากหลายแบบได้ไอเดียและแนวทางสำหรับมือใหม่เริ่มจากคอนเทนต์ออนไลน์ฝึกแต่งหน้าและโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเพื่อสร้างตัวตนเรียกลูกค้าเลือกแนวทางที่ถนัดเช่นแต่งหน้าเจ้าสาวแต่งหน้าแฟชั่นแต่งหน้าผู้ชายหรือแต่งเอฟเฟกต์ลงทุนในอุปกรณ์พื้นฐานที่มีคุณภาพควรเลือกใช้ของดีแม้จำนวนน้อยก็ไม่เป็นไรเก็บรีวิวจากลูกค้าจริงคำชมและรูปก่อนหลังคือพอร์ตที่มีค่าที่สุดเข้าอบรมเพิ่มเติมเสมอเพราะเทรนด์ความงามเปลี่ยนไวต้องพัฒนาทักษะตลอดเวลาการเป็นช่างแต่งหน้าไม่ใช่แค่งานแต่งสวยแต่คือการเป็นผู้สร้างความมั่นใจให้กับผู้อื่นเป็นอาชีพที่มีอิสระรายได้ดีและโอกาสเติบโตหลากหลายแต่ก็ต้องใช้ความพยายามความอดทนและการเรียนรู้ไม่หยุดหากคุณรักการแต่งหน้ารักความสวยงามและพร้อมจะพัฒนาตัวเองอาชีพนี้ก็พร้อมจะตอบแทนคุณด้วยความสำเร็จในแบบที่คุณออกแบบได้เอง